องกับอะไรคะใช้อะไรบ้างคะใช้อะไรบ้างลูกใช้ช้อนกับตะเกียบเหรอคะทำเป็นกลองเหรอลูกเดี๋ยวลองอันแรกก่อนอย่างแรกใช้ช้อนกับใช้ตะเกียบกับกล่องใช่ไหมลองดูซิว่ามันจะเป็นเครื่องดนตรีได้ไหมอย่างเดียวพออย่างเดียวพออย่าแยกกันลูกอย่าแยกกันลองดูซิมีเสียงไหมคะมีเสียงปรบมือให้เพื่อนๆกลุ่มนี้หน่อยค่ะกลุ่มนี้ลูกคิดวิธีการอะไรคะทำกลองเหรอคะกลองเนี่ยลูกจะใช้อะไรบ้างคะกล่องพลาสติกทำเป็นตัวกลองใช่ไหมคะแล้วลูกใช้อะไรเป็นตัวที่เอามาตีล่ะคะเอาไม้ตะเกียบมีวิธีอื่นอีกไหมคะลูกคิดมากี่อย่างคะคิดมากี่อย่างคะ2 อย่างอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะอีกอย่างหนึ่งใช้ขวดแล้วก็อะไรคะเมล็ดถั่วแดงเดี๋ยวเราลองดูวิธีขวดกับเมล็ดถั่วแดงดีกว่าช่วยกันค่ะอย่างแรกก่อนลูกอย่างแรกเอาไม้ก่อนเอากลองของพ่อตั้งก่อนค่ะของพ่อตั้งก่อนดูของอาร์ตก่อนดูของอาร์ตอุ้ยหัวลุงบ้าเขาอยากไปอยู่ด้านหลังบ้านพี่เราพี่โอเขาทำเขาอยากดูกลุ่มนี้เขาใส่อะไรเข้าไปคะเมล็ดถั่วแดงใส่เข้าไปในขวดแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ใช้วิธีการเขย่าให้เกิดเสียงนะคะกลุ่มนี้เก่งมากๆเลยค่ะเอาเพื่อนๆปรบมือให้ด้วยกลุ่มนี้ลูกคิดวิธีการอะไรคะกลองใช้อะไรเอ่ยใช้ทำกลองเหรอคะลูกจะใช้อะไรกับอะไรคะใช้อะไรเอ่ยไม้ตะเกียบกล่องพลาสติกแล้วใช้อะไรอีกคะช้อนลองดูวิธีของลูกดูซิลองดูซิว่ามันจะเป็นกลองได้ยังไงบอกว่าไม่ลองจับที่นี่เลยค่ะเนี่ยมันไม่มีในท้องเนี่ยผิดด้านไม่ได้มีเสียงไหมคะเป็นกลองได้ไหมคะไม่มีเป็นกลองไหมเอ่ยเป็นกลองเพื่อนๆปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะกลุ่มนี้ทำอะไรคะกีตาร์เหรอคะแปลกจังเลยค่ะกีตาร์ของลูกเนี่ยลูกจะใช้อะไรมาทำคะยางแล้วก็กล่องพลาสติกเนี่ยนะคะกับยางมันจะเป็นกีตาร์ได้ยังไงเอ่ยแค่กีตาร์เอายางมาดีดเหรอคะคุณนัทอยากเห็นจังเลยค่ะเพื่อนๆอยากเห็นไหมคะอยากเห็นแล้วเดี๋ยวเราลองดูกีตาร์ของกลุ่มนี้กันเลยค่ะไม่ได้ใช้ยางไงไม่ทำเลยร้องเส้นเลยเป็นยางนี่ไม่โอ้เราไปได้แบบนี้เลยที่โน้ตใส่กระโดด
ลองดูวิธีการใช้ดูค่ะ ดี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  เอาเพื่อนๆดูนะเป็นกีตาร์ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหม ตามเราดิ ลองดู ดีดสองอย่างเลย